สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Secret Gate Tarot นะครับวันนี้ก็มาเจอกันในคลิปแบบพี่กับคาร์ดสำหรับหัวข้อคลิปในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่าความลับจากจักรวาลนะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่าจักรวาลเนี่ยมีอะไรที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆหรือว่าจักรวาลเนี่ยกำลังจะเปิดประตูบานไหนให้กับเพื่อนๆนะครับก็มีทั้งหมดให้เลือกทั้งหมด3ตัวเลือกนะครับเริ่มต้นด้วยตัวเลือกที่1จากทางซ้ายมือนะครับเป็นไพ่ใบนี้นะแล้วก็เป็นหิน Smoky Quartz นะครับแล้วก็ตัวเลือกที่2แล้วก็เป็นตัวเลือกที่3นะครับสำหรับในการเลือกเพื่อนๆสามารถที่จะใช้สัญชาตญาณภายในความรู้สึกภายในในการเลือกนะครับได้เลยอาจจะเป็นจากตัวไพ่เองหรืออาจจะเป็นจากหินหรือเป็นตัวเลขก็ได้นะครับแล้วแต่ที่เพื่อนๆจะรู้สึกว่าสิ่งไหนดึงดูดกับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับเลือกได้แล้วว่าเป็นตัวเลือกไหนก็สามารถที่จะไปกดที่ทำสแตมป์นะครับเวลาทางด้านล่างของแต่ละตัวเลือกเพื่อไปชมคลิปนะครับคำทำนายกันได้เลยเดี๋ยวไปเจอกันครับสวัสดีครับก็กลับมาเจอกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่1นะครับตัวเลือกที่1ก็จะเป็นไพ่ใบนี้นะครับแล้วก็หิน Smoky Quartz นะครับแต่กาวางไว้ตรงมุมนี้แล้วกันเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคำทำนายกันครับว่าความลับเนี่ยที่จักรวาลอยากจะบอกกับเพื่อนๆเนี่ยมีอะไรกันบ้างวันนี้ครับค่อนข้างใช้ไพ่เยอะนิดนึงนะครับก็ลองไปดูกันนะลำดับแรกเลยขอเช็คตัวตนของเพื่อนๆกันก่อนนะครับใช้ไพ่ทาโร่The World เดี๋ยวขยับอันนี้นิดนึงเนาะเล่นไปที่วางนะครับเดี๋ยวขอค่อยๆเปิดไพ่ไปแล้วก็ค่อยๆอ่านไปนะครับไพ่ค่อนข้างขึ้นสอดคล้องกันเลยนะก็คือไพ่ The World กับไพ่ Warrior The World เนี่ยคือตัวตนเดิมของเพื่อนๆนะ The World คือความอดทนเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจเป็นทุนเดิมไม่ว่าจะทำอะไรนะครับเพื่อนๆก็จะเหมือนกับไม่ย่อท้อแล้วไพ่ที่ได้คู่กันมาเนี่ยเป็นไพ่ Warrior ก็คือไพ่ของนักรบคือ2ใบเนี้ยสอดคล้องกันมากเลยว่าเป็นคนแบบเป็นนักสู้ไม่ว่าจะเจออะไรก็ไม่หวั่นอะไรเข้ามาก็พร้อมที่จะจัดการพร้อมที่จะแบบเข้าไปเคลียร์บางครั้งมันเลยทำให้ด้วยความที่เราเป็นคนที่
ไม่ย่อท้อเนาะไม่ยอมแพ้บางครั้งมันเลยทำให้เราอาจจะเหนื่อยกว่าคนอื่นบางคนก็อาจจะแบบโอ๊ยไม่เอาละอันเนี้ยแบบเลิกดีกว่าแต่สำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งเนี่ยเราจะแบบไม่ได้เราต้องทำมันให้ได้เราต้องทำมันให้สำเร็จเหมือนกับในพจนานุกรมของเพื่อนๆเนี่ยไม่มีคำว่าแพ้อะไรประมาณนั้นเลยก็ว่าได้นะเดี๋ยวไปต่อคือเป็นคนเข้มแข็งเป็นคนแข็งแกร่งแล้วก็ไม่ย่อท้อต่อไม่ว่าจะเจออะไรไม่ว่าจะหนักแค่ไหนก็พร้อมที่จะเหมือนกับก้าวข้ามก้าวผ่านพร้อมที่จะลุยสิ่งนี้เลยทำให้เราแกร่งแล้วก็เก่งแต่ก็แลกมากับความที่เราเหนื่อยกว่าคนอื่นต่อมาอีก2ใบนะครับเป็นไพ่6ดาบแล้วก็ไพ่ใบนี้ชาเลนจ์คือเพื่อนๆเป็นนักสู้ตัวยงจริงๆเนี่ย6ดาบก็ออกมาบ่งบอกที่ว่าเป็นนักแก้ปัญหาตัวยงแล้วบางครั้งเราอาจจะเหมือนกับเผลอไปคิดก็ได้ว่าทำไมเราอาจจะต้องเจอแต่เรื่องแบบหนักๆเจอแต่เรื่องยากๆจริงๆแล้วเนี่ยความลับเนี่ยที่จักรวาลอยากบอกเรื่องแรกเลยก็คือมันเป็นพรสวรรค์ของเพื่อนๆที่สามารถรับมือสามารถต่อสู้กับอะไรก็ตามที่มันเข้ามาสามารถที่จะแก้ปัญหาได้หมดทุกอย่างไม่ว่าจะทั้งกับตัวเองหรือว่าทั้งกับคนรอบข้างจริงๆสิ่งนี้คือพรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่ดั้งแต่เดิมของเพื่อนๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันมาดูสิว่าความลับที่จักรวาลอยากจะบอกกับเพื่อนๆต่อไปเนี่ยคืออะไรความลับต่อไปที่จักรวาลอยากจะบอกกับเพื่อนๆนะครับก็คือว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าเพื่อนๆมีความสามารถในการคลี่คลายหรือว่าแก้ไขปัญหาหรืออาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งตัวเองทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดมาจากความรักความเอาใจใส่การที่เราเหมือนกับเป็นคนชอบช่วยเหลือบางครั้งเราอาจจะไม่ได้รู้ตัวก็ได้นะว่าไอ้สิ่งเนี้ยที่เราต้องเจอเราต้องเผชิญมันเป็นเพราะว่าข้างในเราเป็นคนใจดีเป็นคนใจกว้าง
อยากที่จะช่วยเหลืออยากที่จะเห็นคนอื่นเนี่ยผ่านพ้นสถานการณ์ที่มันอาจจะไม่ได้โอเคในชีวิตมันเหมือนกับว่าบางครั้งเราผ่านอะไรหนักๆผ่านอะไรยากๆมาเวลาที่เราเห็นคนที่เราแบบคนที่เรารักหรือว่าคนที่เพื่อนเราครอบครัวเราหรือคนที่เรามีความรู้สึกดีๆให้กำลังเจอสถานการณ์แบบเนี้ยเราก็เลยอยากยื่นมือเข้าไปช่วยแต่ก็มันมีอยู่นิดนึงนะที่เป็นอุปสรรคเนี่ยมันคือเรื่องของความคิดบางครั้งเราอาจจะมองว่าทำไมอย่างที่บอกไปทำไมต้องเป็นเราอาจจะยังเหมือนกับไม่กล้าที่จะยอมรับว่าอาจจะยังไม่รู้ใช้คำว่าไม่รู้ดีกว่าว่าอันนี้มันเป็นพรสวรรค์ที่มันติดตัวเรามาว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เหมือนแบบแข็งแกร่งเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเป็นคนลึกๆแล้วเราเนี่ยไม่อยากเห็นใครแบบโดดเดี่ยวไม่อยากเห็นใครต้องสู้ตามลำพังมันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เรากำลังเป็นเนี่ยหรือสิ่งที่เรากำลังคิดจะทำเนี่ยมันใช่หรือเปล่าวันนี้ครับจักรวาลเนี่ยออกมาให้คำตอบอย่างหนึ่งกับเพื่อนๆว่าสิ่งนี้ที่เรากำลังเป็นอยู่ตัวตนของเราเนี่ยมันไม่ใช่คำสาปแต่มันคือพรสวรรค์ใบนี้มันคือสิ่งที่ติดตัวเรามาถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เราเนี่ยเขาอาจจะล้มเลิกไปแล้วเขาอาจจะยอมแพ้เขาอาจจะแบบไม่รับการให้ความช่วยเหลือแบบนี้ก็ได้แต่เนี่ยเป็นเราจึงโอเคพร้อมยอมลุยช่วยไปด้วยกันเป็นลักษณะนั้นเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆมีพลังงานของความนะความรักความเมตตาความต้องการที่จะปกป้องสูงมากเป็นคนที่พร้อมยอมลุยยอมแลกไม่ว่าจะเป็นทั้งกับเรื่องตัวเองหรือว่าเรื่องของคนที่เรารักเองก็ตามเหมือนทุ่มสุดตัวแต่ก็มีนิดนึงนะครับอันนี้เป็นคำเตือนเนาะของจักรวาลสารหนึ่งก็คือบอกว่าจริงๆการที่เราเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนใจดีรักครอบครัวรักพวกพ้องรักเพื่อนฝูงมันเป็นเรื่องดีเพียงแต่เราก็ต้องรู้จักที่จะรักตัวเองด้วยรู้จักที่จะเหมือนกับรักใคร่ด้วยความพอดีไม่ใช่ในลักษณะที่เหมือนกับว่าใครเดือดร้อนมาใครขอความช่วยเหลือมาก็ช่วยเขาหมดจนบางครั้งอาจจะทำให้เราลำบากซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จักรวาลเนี่ยอยากจะบอกเป็นอีกหนึ่งความลับคือเรามีความสามารถในการช่วยเหลือคนจริงแต่ว่าเราต้องรู้จักที่จะช่วยรู้จักว่าใครควรช่วยหรือว่าใครยังไม่ควรช่วยแล้วสิ่งหนึ่งที่เราต้องดูแลเลยคือเราต้องดูแลตัวเองก่อนที่เราจะไปช่วยใครได้เราต้องช่วยให้ตัวเองรอดก่อนไม่งั้นมันจะเป็นสถานการณ์ที่เหมือนเป็นอาจจะเป็นเตี้ยอุ้มค่อมแล้วเราก็จะรู้สึกว่าทำไมมันหนัก
ทำไมชีวิตนี้มันแบบมันทำไมลำบากมันทำไมมันยากเย็นการรักความห่วงใยเป็นสิ่งที่ดีแต่เราก็ต้องรู้จักที่จะรักแล้วก็ดูแลห่วงใยตัวเองด้วยนะครับอ่ะไปต่อกันดูสิว่าจักรวาลมีความลับอะไรอยากจะบอกต่อก้าวไม้เท้าชัดเจนมากก้าวไม้เท้าใบเนี้ยเนี่ยมันยังมีไฟอยู่นะจริงๆนะเพื่อนๆน่ะยังมีไฟนะยังพร้อมที่จะลุยยังพร้อมที่จะทำอะไรต่อไปเพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักอะอย่างที่บอกไปเมื่อตะกี้ต้องรู้จักว่าท่านเหนื่อยอะถ้ามันแบบมันรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหนักก็ต้องหยุดอะก็ต้องพักคือเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเนาะเราเหนื่อยได้เรารู้สึกได้ไม่เป็นไรไม่ได้ผิดแต่เราต้องกลับมาดูแลตัวเองด้วยต้องรู้จักว่าเท่าไหร่ถึงพอการหยุดการรอไม่ใช่การยอมแพ้เราแค่เหมือนกับเตรียมสะสมพลังเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ก้าวไปต่อข้างหน้าได้ไกลขึ้นได้แรงขึ้นได้ดีขึ้นกว่าเดิมคือเพื่อนๆลองนึกสภาพเนาะสมมุติว่าถ้าเราเนี่ยทำทั้งที่ร่างกายเราล้าจิตใจล้าผลลัพธ์ที่มันออกมาเนี่ยมันก็จะได้ไม่เต็มร้อยถูกไหมเหมือนแบบเราแบบเหนื่อยมากแต่เราก็ยังฝืนตัวเองทำอะสิ่งที่มันออกมามันก็จะไม่ได้ดีเท่าที่ควรแต่ถ้าเราแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอหยุดพักแป๊บหนึ่งขอชาร์จแบตขอเติมพลังขอเติมไฟให้กับตัวเองสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ค่อยกลับมาลุยใหม่อันเนี้ยมันจะทำให้เราอะเหมือนแบบไม่รู้สึกว่าชีวิตมันเหนื่อยชีวิตมันทำไมหนักมันลำบากเพราะว่าเราคอยดูแลตัวเองคอยเทคแคร์ตัวเองให้ผ่อนตัวเองบ้างแล้วก็ค่อยกลับมาลุยใหม่แบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็มีชีวิตมีชีวาขึ้นมาคือเราจะไม่รู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยจะต้องเหมือนกับต่อสู้ตลอดเวลาอีกต่อไปเพื่อนๆอันนี้เป็นสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกเป็นความลับอีกหนึ่งอย่างเนาะสิ่งที่จักรวาลอยากบอกอีกหนึ่งอย่างก็คือว่ามันถึงเวลาตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องเหมือนกับพักผ่อนเพื่อชาร์จแบตแล้วเราจะได้สามารถไปต่อเพื่อเผชิญกับเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นอะไรเราก็จะรับมือได้เราก็จะเอาอยู่แต่เราต้องมีพลังเราต้องเหมือนชาร์จแบตให้เต็มร้อยก่อนที่เราจะออกเดินทางครั้งใหม่หรือจะทำอะไรก็ตามนะครับทีเนี้ยการที่เราจะยกระดับตัวเองการที่เราจะเลื่อนระดับเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยไปสู่จุดใหม่อะบางครั้งมันก็จำเป็นต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะต้องยอมสละ
หรือยอมทิ้งเพื่อมันเหมือนกับเพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเราให้ไปอยู่ในจุดที่มันดีขึ้นที่มันโอเคขึ้นมันเป็นการปรับจูนพลังงานเนาะเพราะว่าถ้าเรายังทำเหมือนเดิมอยู่ในรูปแบบเดิมสิ่งที่เราจะได้รับมันก็จะเหมือนเดิมเมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มปล่อยวางบางครั้งการที่เราอยากคิดที่จะเอาชนะเนี่ยครับมันอย่างที่บอกพอเราคิดแบบว่าเอ้ยต้องสู้สิต้องได้เราจะไม่ยอมแพ้เราไม่ใช่คนจะแบบปล่อยผ่านอะไรไปง่ายๆบางครั้งการที่มุ่งแต่จะชนะเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยพลาดโอกาสบางอย่างบางทีอย่างที่บอกครับอันเนี้ยข้อความเนี้ยความลับจากจักรวาลในอย่างคือบางทีต้องยอมปล่อยบ้างนะเหมือนกับไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้งก็ได้อันนี้คือสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกกับเพื่อนๆมากๆเลยความลับเนี่ยว่าถ้าเราวางได้เราปล่อยได้ไม่ได้จำเป็นต้องชนะทุกครั้งการที่ไม่ได้ชนะไม่ได้หมายความว่าเราแพ้นะเราอาจจะแค่เตรียมตัวกลับมาเตรียมตัวใหม่เพื่อที่จะไปใหม่เนี่ยเหมือนไพ่ใบเนี้ยสองใบเนี้ยครับที่ขึ้นมาอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยที่จักรวาลอยากจะบอกกับเพื่อนๆวันนี้เมื่อไรก็ตามที่เรายอมวางได้ยอมปล่อยได้ไม่ต้องแบบพุ่งหัวชนกำแพงไปทุกครั้งเนี่ยเราจะได้อิสรภาพและความมั่นคงกับมาใบนี้ขึ้นเลยไหมเพื่อนๆ Last Quarter Moon in Taurus ใบนี้บอกว่าเมื่อไรก็ตามที่เราจบไอ้อัตราตัวตนตัวนี้ของเราความจะเอาชนะเนี่ยทุกอย่างต้องจัดการได้ทุกอย่างต้องอยู่ในคอนโทรลเนี่ยเราจะได้รับความมั่นคงที่แท้จริงกลับมาเราไม่ว่าจะเจออะไรเนี่ยใบเนี้ยเพื่อนๆก็จะเอาอยู่หมดไปต่อนะครับจริงๆจากที่กล้าเปิดไพ่มาเนาะคือสังเกตได้เลยว่าเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากเป็นคนสู้ชีวิตมากแล้วบางทีมันเหมือนกับสู้ชีวิตสู้กลับบางครั้งก็เป็นไปได้นะแต่เราก็แบบเอาสู้กลับเราก็สู้กลับอีกมันก็วนกันไปแบบเนี้ยแล้วมันก็เหมือนกับไม่จบไม่สิ้นนะจนบางทีเราก็เหนื่อยจนบางทีเราก็ท้อแต่เมื่อใดก็ตามที่ถ้าเราเนี่ยเริ่มวางใจได้เริ่มปล่อยวางได้ไม่เป็นไรไม่ชนะก็ไม่เป็นไรไม่ได้ชนะไม่ได้ควบคุมไม่ได้หมายความว่าเราแพ้มันจะทำให้เราเนี่ยเติบโตไปอีกหนึ่งสเต็ปแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยชีวิตมันจะเบาขึ้นแล้วเราจะผ่านอะไรไปได้อย่างที่เราไม่คาดคิดเลยอะเนี่ยไพ่ใบนี้นะครับ flexible เนี่ยเป็นผลพวงของที่เปิดมาจากเมื่อกี้ทั้งหมดเลยว่าเมื่อไรก็ตามที่เราวางใจเราลดอัตราลดความควบคุมลดการเอาชนะลงได้เนี่ยอะไรก็จะฉุดเราไม่อยู่เนี่ยไพ่สองใบเนี้ยอะไรมันจะไหลลื่นอะไรมันจะโฟลว์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะแบบสถานการณ์มันจะ
หนักหรือมันจะเบาหรืออะไรใดๆก็ตามที่เข้ามามันจะไม่สามารถทำอะไรเพื่อนๆได้เลยเราจะไม่รู้สึกว่าแบบมันหนักเราจะไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยเราจะไม่รู้สึกว่าเราต้องสู้อีกแล้วมันจะโฟลว์แล้วมันจะไหลลื่นแล้วมันจะแบบแก้มจะเคลียร์ได้ง่ายมากเนี่ยครับไพ่2 ใบเนี้ยบอกแบบชัดเจนมากเลยเดี๋ยวขอดูเปิดอีก2 ใบสุดท้ายเนาะคือถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะคีย์เวิร์ดสำคัญเลยนะคือการวางใจถ้าเราสามารถที่จะวางใจได้เราสามารถที่เหนื่อยก็พักไม่จำเป็นต้องรีบเข้าไปชนเข้าไปตีเราจะไปได้ไกลเลยเราจะเบาทุกอย่างมันจะดูโฟลว์มันจะดูลื่นไหลไปหมดและสุดท้ายคือคำแนะนำเนาะที่จักรวาลอยากจะบอกกับเพื่อนๆอีก1 อย่างที่เป็นความลับที่อยากให้เพื่อนๆได้รู้ก็คือว่าเนี่ยไพ่ใบเนี้ย2 ใบเนี่ยชัดเจนมากๆว่าใช้ชีวิตให้สบายใช้ชีวิตให้ชิลๆไม่ต้องไปหักโหมคือไม่ใช่หมายความว่าการที่ไม่ต้องไปแบบใช้ชีวิตชิลๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่ไปวันๆไม่ต้องแบบไม่ต้องอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะแต่ว่าใช้ชีวิตในแบบที่มันควรจะเป็นไม่ต้องเร่งมากไม่ต้องรีบมากอะไรที่ทำได้เราก็ทำถ้าตอนไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวเราเหนื่อยเราก็พักไพ่ใบนี้มีนกอยู่แล้วไพ่ใบนี้ก็มีนกจริงๆนะครับครูบาอาจารย์เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้แต่จักรวาลเนี่ยอยู่ข้างๆเพื่อนๆตลอดมันเลยทำให้การที่เราเนี่ยเป็นนักสู้เนี่ยมาเนี่ยมันเลยผ่านมาได้ทุกครั้งแต่ถึงแม้ว่าจักรวาลกำลังจะบอกว่าถึงแม้ว่าเราไม่ต้องสู้แบบโผชนฝาสู้แบบสู้จนตัวตายถวายชีวิตน่ะเราก็รอดได้เราก็ไปได้เพราะว่าเนี่ยเรามีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเนี่ยอยู่ข้างๆอยู่แล้วแล้วเมื่อใดก็ตามถ้าเพื่อนๆเนี่ยวางเรื่องเนี้ยที่เป็นเรื่องตัวตนตัวอัตตาตัวตนตัวเนี้ยของเราลงได้อะเพื่อนๆจะรู้สึกว่าชีวิตเรามันเหมือนได้รับการเติมเต็มมันจะรู้สึกแบบแฮปปี้มันจะรู้สึกแบบรู้อย่างนี้ทำมาตั้งนานแล้วอันนี้คือความลับที่จักรวาลอยากจะบอกกับเพื่อนๆที่เลือกตัวที่1นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับกลับมาเจอกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่2ตัวเลือกที่2เนี่ยก็จะเป็นไพ่ใบนี้เนาะแล้วก็เป็นหินนี้นะครับถ้าขอวางหินไว้ตรงนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันนะครับว่าความลับที่จักรวาลเนี่ยอยากจะบอกกับเพื่อนๆนะครับคืออะไรดูซิว่ามีเรื่องราวอะไรที่จักรวาลต้องการที่จะสื่อสารให้เพื่อนๆได้รับรู้แล้วก็รับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยขอไปดูพลังงานดูตัวตนของเพื่อนๆก่อนเนาะ
10ไม้เท้ามาเลยนะเป็นเดอะแบกหรือเปล่าครับเปิดมาคล้ายๆกับคนที่เลือกตัวเลือกที่1เลยเนาะเดี๋ยวขอเปิดไพ่ไปเรื่อยๆนะครับสักแล้วเดี๋ยวก้าก็จะอ่านไพ่ให้ฟังเนาะขออภัยไพ่สำหรับนี้ไม่ค่อยคุ้นมือกับการสับสไครป์พลังงานของเพื่อนๆนะครับที่เลือกตัวเลือกที่2เนี่ยคือการรู้สึกว่าเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเอาจริงเอาจังเอาการเอางานเป็นคนที่มีองค์ความรู้ดั้งเดิมเนี่ยก้าวว่าเยอะมันเหมือนกับการมีความรู้แบบดั้งเดิมเนี่ยเยอะหมายถึงว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราไปเรียนอะไรอะครับหรือไปศึกษาอะไรเนี่ยเหมือนบางทีเราเก็ตไวเราเก็ตง่ายกว่าคนอื่นอาจจะเป็นแบบเหมือนกับเป็นคนหัวไวก็ได้นะพอเราไปอยู่ถูกที่ถูกทางถูกจุดมันจะเหมือนแป๊บเดียวมันก็จะรู้ละอะไรแบบนี้นะครับแต่การที่เราจะได้มาซึ่งพวกองค์ความรู้หรือใดๆก็ตามเนี่ยที่จะทำให้เราเหมือนกับให้ว่าเก่งเราก็ศึกษามาเยอะเนาะไม่ว่าจะทั้งในชาติปัจจุบันหรือว่าในอดีตที่ผ่านมาเรามีของพวกนี้เก็บสะสมมาเยอะมันก็เลยเหมือนกับทำให้เราเข้าใจอะไรได้ไวได้ง่ายเพราะเราเหมือนกับเราสะสมมาเยอะมันก็เลยเป็นตัวช่วยถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะสะสมมาเยอะก็จริงเนาะแต่ปัจจุบันเนี้ยก็ยังเป็นคนรักที่จะเหมือนกับเรียนรู้อะไรที่มันใหม่ๆชอบที่จะหาข้อมูลชอบที่จะเหมือนกับทำอะไรแล้วเหมือนต้องไปให้สุดอย่างเช่นว่าสมมติถ้าเพื่อนๆสนใจยกตัวอย่างเรียนสนใจในการทำอาหารเนาะยกตัวอย่างนะครับเพื่อนๆก็จะเหมือนกับไปเรียนที่1พอเขาบอกที่ที่2นี่ก็ดีนะก็ไปเรียนที่ที่2เพราะที่ที่3มีคนเปิดดูน่าสนใจก็ไปเรียนที่ที่3เหมือนกับไปเรียนเพื่อให้แบบเหมือนเก็บทุกความแบบความแตกต่างเพื่อที่เราจะได้แบบเข้าใจแบบถ่องแท้ว่าแบบอันเนี้ยจริงๆแล้วมันคือยังไงมันเทคนิคแต่ละคนยังไงเพื่อเอามาปรับมาอัดแอปใช้แล้วมันก็เลยนำพามาซึ่งเมื่อเราครับมีความรู้เยอะเนาะมีอะไรอยู่กับตัวเยอะความรู้ในที่นี้บางทีอาจจะไม่ได้มาจากโรงเรียนก็ได้นะอาจจะมาจากประสบการณ์หรืออาจจะมาจากใดๆก็ตามที่เราแบบเห็นตรงนู้นตรงนี้แล้วเราเก็บมาประติดประต่อมันเลยทำให้เราเป็นผู้ส่งต่อสิ่งเหล่านี้ได้ดีเพราะว่าเราจะเข้าใจว่าแบบคนนี้เขาเข้าใจง่ายเข้าใจยากเราจะมีเทคนิคเราจะมีวิธีการในการที่จะส่งต่อความรู้
ส่งต่อข้อมูลพวกเนี้ยให้กับคนอื่นๆได้แบบเป็นตัวของแบบตัวเองอ่ะซึ่งหาคนทำแบบเนี้ยได้ยากเหมือนเราจะเข้าใจอะว่าอย่างเช่นว่าสมมติถ้าเพื่อนๆไปสอนหนังสือเนาะสอนคณิตศาสตร์ละกันเราจะรู้ว่าอ๋อคนนี้พื้นฐานประมาณเท่านี้เราควรจะให้ประมาณไหนอ๋อคนนี้แบบพื้นฐานแบบเก่งพื้นฐานดีเราก็จะพาไปไวเพื่อนๆจะเป็นคนละเอียดอ่อนในเรื่องนี้จะเหมือนกับจับสัมผัสความรู้สึกจับสัมผัสคนได้ว่าคนนี้อยู่ประมาณจุดไหนแบบรู้เดาทางถูกความลับที่จักรวาลอยากบอกกับเพื่อนๆเนาะที่เข้ามาดูสิ่งแรกเลยก็คือส่งต่อสิ่งที่เป็นเหมือนเป็นภารกิจเลยก็ว่าได้เนาะคือการส่งต่อหนึ่งองค์ความรู้แล้วที่ก้าบอกไปเมื่อกี้แต่นี้สิ่งที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้คือการช่วยให้คนหลุดออกจากสถานการณ์ที่ยากลำบากคือเมื่อเรารู้เราสัมผัสได้ว่าใครอยู่จุดไหนเราจะให้คำปรึกษาเราจะให้ข้อมูลได้ถูกจุดได้ตรงจุดแล้วเราจะสามารถพาเขาออกมาจากตรงนั้นได้แต่อย่างหนึ่งเลยที่ต้องระวังก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะดูดพลังงานพวกนี้พลังงานของปัญหาได้ง่ายมันเหมือนกับพอเราเข้าใจเขาเราอินกับเขาบางทีมันเหมือนแบบมันเหมือนเป็นตัวของตัวเรื่องของตัวเองอะอย่างเช่นเขาจะมาปรึกษาปัญหาเรื่องคู่เรื่องความสัมพันธ์พอเรารู้เราแบบรู้แล้วเราอินมันเหมือนเป็นเราเหมือนคล้ายว่าเราจะอินเราจะเจ็บไปกับเขาด้วยสิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องระวังมากๆเพราะว่าเนี่ยมันมี10 ไม้เท้ามาตั้งแต่ใบแรกคือเราอาจจะเหมือนกับรับเข้ามารับพลังงานเข้ามาแล้วเราก็มาแบกเนี่ยมีราชินีถือถ้วยแล้วก็มี10 ไม้เท้าคือเราจะอินจนเหมือนกับมันเป็นเรื่องของเราเองแล้วเราก็จะเหมือนกับแบกอันนี้เป็นเรื่องที่จักรวาลอยากจะเตือนเรื่องหนึ่งเลยก็คือเราช่วยเขาได้แต่อย่าเก็บตรงนั้นมาเป็น point ของเรามาเป็นตัวเราต้องแยกให้ออกว่าเรื่องนั้นคือเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราอาจจะอินได้ตอนที่แบบเราคุยกันเราช่วยกันแต่ว่าพอเรากลับออกมาจากเขาครับเราก็ต้องรู้จักที่จะเหมือนกับวางตรงนี้ลงคือเราได้ทำเต็มที่แล้วในส่วนของเราที่เราควรจะทำแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่ที่เขาว่าเขาจะไปทำยังไงต่อไปสานต่อหรือไปแก้ปัญหาด้วยวิธีใดไม่อย่างนั้นเราจะเนี่ยเหมือนเป็นเดอะแบกตลอดเวลาโดยที่มันไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะครับอันนี้คือคำเตือนจากจักรวาลเลยนะนี่เป็นหนึ่งความลับที่จักรวาลอยากจะสื่อวันนี้เลยให้เพื่อนๆได้รู้เนาะไปดูกันต่อไปว่าจักรวาลอยากจะบอกความลับอะไรกับเพื่อนๆอีกบ้างทำไมเปิดใบนี้มาแล้วกล้ารู้สึกว่า
มันเหมือนกับเราเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่สองเนี่ยอาจจะมีปมบางอย่างในอดีตนะเดี๋ยวขอเปิดมีปมบางอย่างในอดีตที่อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงคือสิ่งนี้ครับความลับต่อไปเนาะที่จักรวาลอยากบอกก็คือว่าให้เราแก้เนี่ยเรื่องนี้เลยเนี่ยเรื่องความเรื่องปมในอดีตอาจจะเป็นปมในวัยเด็กก็ได้ที่เกี่ยวกับจักระที่หนึ่งที่บ่งบอกถึงความมั่นคงแล้วเนี่ยไพ่ใบเนี้ยไพ่เดอะซันเนี่ยขึ้นมาคือเดอะซันใบเนี้ยจริงๆเป็นอุปสรรคเดอะซันน่ะหมายถึงวัยเด็กก็ได้นะเพราะว่าถ้าเป็นไพ่ชุดไรเดอร์เวทที่เป็นชุดมาตรฐานเขาจะมีเด็กขี่ม้าเนาะมันหมายถึงปมในวัยเด็กก็ได้นะครับบางครั้งเราอาจจะเหมือนกับไม่ได้รับอิสระเท่าที่ควรมันก็เลยทำให้เรามีความเหมือนกับต้องการช่วยคนอื่นเพื่อที่จะให้เรารู้สึกว่าต้องการให้คนอื่นยอมรับใช้คำว่าแบบนี้ก็ได้ต้องการให้คนอื่นยอมรับเราเนี่ยเป็นเดอะแบกเพราะต้องการให้คนอื่นยอมรับเราเข้าไปยุ่งกับเรื่องของทุกคนเลยทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีแล้วมันก็เก็บมาแล้วเราก็เก็บมาเป็นเรื่องของเราเองเพราะเราต้องการให้เขายอมรับเราต้องการให้เหมือนกับเนี่ยเราให้คนเห็นน่ะ The Sun เนี่ยเดี๋ยวขอเปิดไพ่ต่อนิดนึงนะครับคือบางครั้งเราพยายามแสดงออกเราพยายามอะไรเหมือนกับมากเกินไปเพื่อต้องการที่จะเหมือนกับให้คนได้รู้ให้คนได้เห็นให้คนได้แบบจะใช้คำว่าเหมือนโชว์ออฟก็ได้นะเพื่อให้แบบคนยอมรับแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับคือจักรวาลอยากจะบอกว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องเหมือนกับทำอะไรขนาดนั้นก็ได้เนี่ยเพื่อนๆมีสัญชาตญาณมีคือเรามีนี่อยู่แล้วเรามีของดีอยู่กับตัวไม่จำเป็นต้องเอาออกไปโชว์ก็ได้นะบางครั้งสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกนะคือเราก็ใช้เท่าที่เราแบบทำได้เหมือนกับไม่ต้องไปเก็บทุกเรื่องทุกความรู้สึกมาเป็นของเราค่ะเพื่อที่จะแบบทำให้ใครยอมรับการปรับพลังงานตรงนี้ตัวจักระที่หนึ่งมันต้องเริ่มจากการที่เราเหมือนกับเราต้องรักตัวเองก่อนเราต้องเห็นคุณค่าของตัวเองก่อนเราต้องคือ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเริ่มเห็นว่าเรามีอะไรดีมันจะค่อยๆเริ่มสร้างความภาคภูมิใจเริ่มสร้างการยอมรับจากตัวเองขึ้นมาทีละนิดทีละนิดแล้วจากนั้นเราก็จะรู้สึกว่าในเมื่อเราโอเคกับตัวเองแล้วเรายอมรับตัวเองได้เราก็ไม่ได้จำเป็นต้องให้ใครยอมรับความไม่มั่นอกความไม่มั่นใจความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่เพอร์เฟกต์ยังไม่ดีพอเนี่ยมันเลยทำให้เราต้องเรียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าหาข้อมูลเพิ่มเติมไปคอร์สนู้นคอร์สนี้เต็มไปหมดมันเกิดมาจากความที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ดีพอสักทีอันนี้คืออีกหนึ่งความลับที่จักรวาลอยากจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆเก่งแล้วนะมีความรู้มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายพร้อมที่จะสามารถเนี่ยทำงานพร้อมที่จะช่วยเหลือพร้อมที่จะแก้ปัญหาให้กับทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นได้ด้วยอย่าด้อยค่าตัวเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกมากๆเลยประตูบานใหม่ของเพื่อนๆกำลังจะเปิดแล้วนะครับนี่ Page of Swords ชัดเจนมากเลยเพียงแค่นิดนึงก็คือว่า Page of Swords บางครั้งเนี่ยเขายังไม่มั่นใจยังกล้ากลัวๆคือไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะดีไหมมันจะถูกใจไหมทำไปแล้วมันจะแบบผิดหรือเปล่าจักรวาลอยากจะบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยมีของเก่าของเดิมมาเยอะนะไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายมั่นใจตัวเองเข้าไว้นะครับเห็นไหม courage มั่นใจในตัวเองเข้าไว้กล้าหน่อยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยพายุจะโหมกระหน่ำแค่ไหนเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะผ่านไปได้หมดเอาอยู่ด้วยสิ่งที่เรามีอย่าดูถูกตัวเองนะใช้วิชาใช้ความรู้นะครับเนี่ยเรื่องของการสื่อสารเด็กถือดาบเนี่ยเพื่อนๆจะได้ใช้สิ่งนี้ในการช่วยเหลือผู้คนแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องช่วยตัวเองให้ได้ก่อนนะครับต้องรู้จักกลับมายอมรับกลับมารักตัวเองทำในการลองหาข้อดีของตัวเองก็ได้นะลองดูซิว่าเรามีอะไรจุดเด่นของเราเป็นอะไรเราอาจจะแบบคุยเก่งถ่ายทอดเก่งแบบนี้ก็ได้นะครับตอนนี้สิ่งที่เพื่อนๆสิ่งที่จักรวาลเนี่ยอยากจะบอกให้เพื่อนๆทำมากที่สุดหนึ่งความลับก็คือการยอมรับตัวเองนะครับยอมรับตัวเองแบบที่ตัวเองเป็นไม่ต้องไปพยายามที่จะแบบไปตามใครแล้วสิ่งหนึ่งเลยที่จักรวาลเนี่ยอยากจะบอกก็คือว่าไม่จำเป็นต้องช่วยทุกคนเนี่ยไพ่ใบนี้ครับหนึ่งถ้วยใบนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยมีมือหลายมือกำลังแบบไขว่คว้าอยากต้องการความช่วยเหลือจากเรามากมายแต่เราต้องรู้จักที่จะเลือกที่จะช่วยรู้จักที่จะเก็บ
มันเหมือนกับว่าคนไหนที่เรารู้สึกว่าถึงเวลาช่วยเขาได้เขามีทัศนคติหรือเขามีพลังงานที่มันโอเคไปได้เราก็ช่วยไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองครับเข้าไปเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยคนเหล่านี้จะฉุดเราลงไปเพราะว่าพลังงานเพื่อนพลังงานของเพื่อนที่เข้ามาชมเนี่ยเป็นคนที่ดูดอารมณ์ดูดความรู้สึกแอบสอบพวกนี้เก่งเพราะฉะนั้นเราเลยต้องเลือกเพื่อเป็นการโปรเทคพลังงานตัวเองเราเมื่อไรก็ตามที่เราเหมือนกับคือบางทีเราต้องตัดใจอะว่าแบบคนนี้แบบได้แค่นี้ก็ได้แค่นี้จริงๆไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเขาจะอย่างงู้นเขาจะอย่างนี้อย่างนั้นไหมเขาจะคิดกับเรายังไงเขาจะโอเคไหมอะไรแบบเนี้ยครับความคิดเนี้ยอยากให้วางลงเลยขอให้มองว่าเราได้ทำสิ่งที่เราควรจะทำได้ดีที่สุดให้กับเขาแล้วต่อไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็อยู่ที่บุญวาสนาของเขาหรือกรรมของเขานะครับแล้วเมื่อใดก็ตามถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้ก็คือวางหัดที่จะวางเฉยหัดที่จะวางเฉยได้หัดที่จะเหมือนกับปฏิเสธบ้างสิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยคือไพ่ใบนี้ครับเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเหมือนกับเราสงบนิ่งเรารู้สึกมั่นคงในตัวเองขึ้นมามันจะเกิดขึ้นมาเราจะไม่เหมือนแบบใจเราจะไม่สายความรู้สึกเราจะไม่แบบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมากับคำพูดคนคำคอมเมนต์หรือปฏิกิริยาต่างๆที่เขาส่งมาให้เราเราจะเหมือนกับได้ไปอยู่ในจุดที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยมันดีมันโอเคมันเสถียรมันเสถียรนะครับมาดูกันต่อเนาะประตูที่จะเปิดรับเพื่อนๆเนาะบอกอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันคือความเสถียรนะแต่เพื่อนๆต้องลดละเลิกให้กับทุกคนต้องเลือกคนนะฮะแล้วก็การเลือกคนคือการที่เราจะแบบได้ปกป้องพลังงานของตัวเองเมื่อไรก็ตามเนาะที่เพื่อนๆยกระดับพลังงานตัวเองได้ปล่อยวางผู้คนได้เนี่ยประตูบานใหม่เนี่ยมีประตูขึ้นมาอีกเลยนะเพื่อนๆประตูบานใหม่เนี่ยจะเปิดออกรับเพื่อนๆเลยนะเนี่ยกำลังเดินไปประตูแล้วมันจะไปแบบไหลลื่นมันจะไปแบบโฟลว์มากๆคือเราจะไม่รู้สึกว่ามันติดมันขัดเราจะรู้สึกโปร่งเราจะรู้สึกโล่งเราจะรู้สึกเบากับเส้นทางที่เรากำลังก้าวไปสองใบสุดท้ายเป็นคำแนะนำจากจักรวาลนะครับก็คือว่าเมื่อไรก็ตามคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะ10เนี่ย10ไม้เท้าก็ขึ้นอีกการเปลี่ยนแปลงตัวเองครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันเหมือนการถางทางเหมือนเวลาเราถางหญ้าเนาะกรุยทางไปมันก็ต้องค่อยๆทำมันอาจจะมีเหนื่อยบ้างมันอาจจะมีอะไรบ้างก็พัก
แต่เมื่อไรก็ตามถ้าเราไม่ได้ย่อท้ออะครับวันหนึ่งมันจะเสร็จเราจะไปเจอทางออกทางมันจะเป็นรูปเป็นร่างเราจะเห็นแล้วพอเราหันกลับมาเราจะภูมิใจอะว่าแบบเฮ้ยเราทำสำเร็จเราทำได้เราเปลี่ยนแปลงได้เรายกระดับตัวเองขึ้นมาได้ขนาดนี้แล้ววันนั้นน่ะเราก็จะได้นั่งชมผลงานแบบของเราด้วยความภาคภูมิใจนะครับอันนี้ก็เป็นความลับที่จักรวาลอยากจะบอกกับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่สองนะครับยังไงก้าก็เป็นกำลังใจให้นะครับเส้นทางมันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ว่าถ้าเราค่อยๆเดินไปวันหนึ่งเราก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราตั้งใจเอาไว้เนาะวันนี้ก็ไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับก็กลับมาเจอกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่3นะตัวเลือกที่3เป็นไพ่ใบนี้นะครับนะแล้วก็เป็นหินลาพิสลาซูรีก้อนนี้นะครับเดี๋ยวก้าวางหินไว้ตรงนี้เนาะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นของเพื่อนๆที่เลือกกล่องที่3ทีนี้เราก็ไปดูคำทำนายกันเลยนะว่าดูซิว่าจักรวาลเนี่ยมีความลับที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นี้ว่ายังไงบ้างนะครับใบแรกเป็น8เหรียญเดี๋ยวขอเปิดไปสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมาอ่านทีเดียวนะครับ companion โอเคทีนี้เรามาดูนะครับเริ่มแรกจากตัวตนของเพื่อนๆกล่องที่3ก่อนเนาะได้ไพ่8เหรียญ8เหรียญนะครับเป็นไพ่ของคนที่เวลาทำอะไรแล้วเราเหมือนกับมุ่งมั่นเราตั้งใจอันนี้คือสิ่งที่ดีที่เป็นทุนเดิมที่เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่3มีคือเราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราตั้งใจเราใส่ความพยายามเราทำแล้วเหมือนกับเราพยายามเวลาเราทำอะไรเราจะอินเวลาเราทำอะไรเราจะรู้สึกเหมือนกับ
เหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งคือมันก็เลยทำให้เพื่อนๆที่เลือกกองที่3เนี่ยเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่กับมันได้นานแล้วเราก็แบบไม่เบื่อทีนี้การที่พอเราเนี่ยเวลาตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วอะเรามุ่งมั่นเนาะเราโฟกัสเราอินกับมันอะมันเลยนำมาสู่อีกจุดหนึ่งคือคนอื่นๆนะครับเขาก็มองเห็นในสิ่งนี้ของตัวเราเหมือนกันคือคนอาจจะเป็นไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างเนาะอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานก็ได้หรือแม้แต่คนในครอบครัวเขาจะเห็นว่าเหมือนกับเฮ้ยเราดูพึ่งพาได้คนนี้เวลาทำอะไรแล้วเอาจริงเอาจังเหมาะกับการที่เหมือนกับว่าเป็นที่พึ่งแล้วด้วยการที่เราเป็นคนแบบนี้เหมือนกับมุ่งมั่นตั้งใจอ่ะมันก็เลยทำให้หลายๆคนน่ะเวลาที่เขามีเรื่องมีปัญหาหรือว่ามีความเดือดร้อนหรือไม่สบายใจอะไรก็ตามเขาจะเข้ามาหาเราเหมือนกับพอเขาเข้ามาหาเราแล้วอะเขารู้สึกว่าถ้าเราเนี่ยเหมือนกับบอกว่าโอเคช่วยเราจะช่วยเต็มที่เขาจะรู้สึกเหมือนกับเหมือนแบบเจอไม่ใช่เหมือนเจอทางออกเจอแสงสว่างด้วยความที่ว่าเราอะถ้าเราบอกว่าเราลงได้บอกว่าเดี๋ยวเราช่วยนะเดี๋ยวเราดูให้นะเดี๋ยวเราไปเป็นเพื่อนนะเราจะทำอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่ใครมีอะไรอะเขาจะเข้ามาทีนี้อย่างแรกเลยอะครับสิ่งที่จักรวาลเนี่ยอยากจะบอกความลับอย่างที่หนึ่งเลยก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยที่เลือกกองที่3ที่เข้ามาชมคลิปเนี้ยต้องรู้จักสร้างขอบเขตของตัวเองมันเหมือนกับว่าไม่ใช่ใครเข้ามาเราก็รับเราก็ช่วยอะไรแบบนี้ครับเหมือนเราต้องรู้ลิมิตว่าเราทำได้เท่าไหนขนาดไหนที่ไม่ทำให้เราเนี่ยสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองทำให้พลังงานเราไม่ตกทำให้พลังงานเรายังเสถียรอยู่อันเนี้ยเป็นสิ่งที่จักรวาลเนี่ยอยากจะบอกเป็นเรื่องแรกเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อไปดูว่าจักรวาลเนี่ยมีความลับอะไรที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่3อีกบ้าง Healing the Heart เนี่ยครับชัดเจนมากคือเดี๋ยวขอเปิดอีก1ใบเนาะเพื่อความชัวร์นะครับแต่แค่นี้ก็เห็นแล้วล่ะคือเขาสอดคล้องกับไพ่ใบนี้มากเลยไพ่ Boundaries นะครับ
คือสิ่งที่อีกหนึ่งความลับที่จักรวาลอยากจะบอกซึ่งสอดคล้องกับความลับแรกสำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่3เนี่ยก็คือว่าบางครั้งนะครับการที่เรามุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีเนาะแต่ว่าเราอย่าลืมกลับมาดูแลตัวเองด้วยเพราะว่าไพ่ใบนี้กับไพ่ใบนี้เพื่อนๆสังเกตไหมไพ่ใบนี้คือสีเหลืองเป็นพลังงานของความสู้ความเป็นนักสู้ความแบบมีความกระตือรือร้นอันนี้เป็นไฟลักษณะเดียวกันเลยมันคือความแบบความอยากทำอ่ะมันเหมือนไพ่8 เหรียญเลยนะเนี่ยไพ่3 ใบเนี่ยเขาขึ้นมาในลักษณะเดียวกันเลยว่าคือเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่3เนี่ยเป็นคนไฟแรงอ่ะเป็นคนแบบอยากทำนู่นทำนี่ไปหมดคือบางทีเหนื่อยก็แบบไม่เป็นไรไหวสิ่งเนี้ยเป็น1 คำเตือนที่จักรวาลอยากจะออกมาบอกว่าถึงเวลาที่เราจะต้องหันกลับมาดูแลตัวเองบ้างนะครับแล้วทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงเนาะว่าเราต้องกลับมาอยู่กับตัวเองก่อนเนี่ยไพ่ราชาถือถ้วยกลับมาคิดกลับมาวิเคราะห์ดูว่าสิ่งที่เราทำไปอะสิ่งไหนที่ส่งผลดีหรือว่าสิ่งไหนที่ไม่ส่งผลดีอันไหนที่ทำแล้วดูดพลังงานมากเกินไปคือเข้าใจว่าเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่3เนี่ยบอกว่าไหวแต่ไอ้ความไหวอ่ะมันบางทีมาพร้อมกับความเหนื่อยบางทีมันมาพร้อมกับความล้าแล้วมันเลยทำให้เราอ่ะบางทีเหมือนกับใช้คำว่ายังไงดีนะขาดการพักผ่อนขาดการดูแลตัวเองมันถึงเวลาที่ต้องกลับมานั่งคิดกลับมานั่งทบทวนดูว่าอะไรเนี่ยที่เราควรจะไปต่อหรือว่าอะไรที่เราควรจะต้องหยุดการที่เป็นคนขยันเนาะการเป็นคนมีความรับผิดชอบมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องกลับมาดูตัวเองด้วยครับว่าเราทำหลายๆอย่างเนี่ยมันดีกับเราในระยะยาวไหมหรือว่าการแบบตกปากรับคำใครง่ายๆมันมีผลอะไรกับเราบ้างบางครั้งการที่เราปฏิเสธบ้างมันก็เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อที่จะรักษาสภาวะรักษาทั้งพลังกายทั้งพลังใจของตัวเองไว้วันนี้กำลังกายเพื่อนๆอาจจะบอกว่าไหวแต่บางทีใจลึกๆเนี่ยครับเนี่ยชัดเจนมากเลยอะหัตถจักระจากการที่4มันอาจจะบอกว่าให้เราไม่ไหวแล้วเราเริ่มแย่แล้วมันถึงเวลาที่ต้องกลับมาดูแลตัวเองสักทีหนึ่งนะครับรักตัวเองบ้างอ่อนโยนกับตัวเองบ้างเราไม่ใช่เหมือนกับจะทำอะไรได้อึดได้แบบได้อึดได้ถึกไปได้เรื่อยๆให้หาจุดสมดุลเนาะของตรงนี้นะครับ
ชัดเจนนะครับคือสิ่งที่จักรวาลเนี่ยความลับอีกอย่างหนึ่งที่จักรวาลอยากจะเปิดเผยให้เพื่อนๆได้เข้าใจมากขึ้นก็คือว่าเนี่ยไพ่10 ไม้เท้าขึ้นคู่กับ8 เหรียญเนี่ยมองว่าจริงๆเพื่อนๆเป็นคนที่สามารถรับแรงกดดันรับความเครียดได้เยอะคือเหมือนกับไม่ว่าอะไรมาก็แบบไม่ยั่นนะครับคือสามารถที่จะเอาอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยก็คือว่าไพ่ใบเนี้ยไพ่ charity มันคือถ้าแปลตรงตัวคือการกุศลเนาะมันคือความใจดีของเราเนี่ยเหมือนไพ่ใบนี้เลยความใจดีของเราจะนำมาทำให้เราเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็น the bag ครับเนี่ยสิ่งที่ควรจะต้องแก้ไขเลยก็คือว่าเราต้องมีเนี่ยมีขอบรั้วขอบกำแพงของเราว่าได้แค่นี้นะเราได้แค่นี้ต่อจากนี้ไม่ได้แล้วทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทั้งหมดทั้งมวลเพื่อปกป้องพลังงานของเราเพื่อปกป้องทั้งกายภาพเราแล้วก็จิตใจรวมถึงจิตวิญญาณเราไม่ให้มันเหนื่อยไม่ให้มันล้ามากจนเกินไปคือเราจะสามารถหลุดออกจากความเป็น the bag ออกจากความเป็นคนที่ใครเห็นใครก็ต้องบอกช่วยพี่หน่อยเถอะช่วยผมหน่อยเถอะช่วยหนูหน่อยเถอะอะไรแบบนี้ครับมันจะสิ่งนี้จะช่วยทำให้เราหลุดออกจากสถานการณ์พวกนี้ได้เราต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนสร้างรั้วสร้างขอบเขตให้กับตัวเองว่าเท่าใดเท่าไหนที่เรารับได้เรารับไหวแล้วไม่ได้เป็นภาระกับเรานะครับมันเหมือนเราต้องเริ่มที่จะกลับมารักตัวเองกลับมาดูแลตัวเองก่อนที่เราจะไปดูแลใครเรามาดูซิว่าความลับที่จักรวาลอยากจะบอกนะครับคืออะไรอีกราชินีถือถ้วยคือจริงๆจักรวาลก็ยังบอกว่าเพื่อนๆก็ยังไม่พ้นความเป็นเหมือนกับเรามีความเป็นฮีลเลอร์เป็นผู้เยียวยาอยู่ในตัวนะมันยังไม่พ้นนะถึงแม้ว่าเราจะเคลียร์สถานการณ์พวกนี้ได้ด้วยความที่ว่าจริงๆเหมือนกับจิตวิญญาณเรามาเพื่อเป็นฮีลเลอร์เนาะทีเนี้ยการที่เราจะช่วยเหลือใครเหมือนมันต้องมีขอบเขตมันต้องมีลิมิตมันต้องไม่ทำให้เราจมไปกับเขาด้วยซึ่งมันมีความเป็นไปได้สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3เนี่ยที่เลือกตัวเลือกที่3นะครับว่าพอเราดูแลเขามากๆเราจะอินแล้วเราจะจมจักรวาลก็เลยส่งสัญญาณมาบอกก่อนว่าดูแลตัวเองนะอย่าไปอินมากรู้จักสร้างขอบเขตสร้างรั้วรอบขอบชิดให้กับตัวเองเพื่อไม่ให้เราเนี่ยรับเข้ามามากเกินไปแล้วไม่มาทำให้ตัวเราเองเนี่ยทุกข์ใจเองนะครับ
คือเดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มอีกนิดนึงก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวก้าอ่านให้เพิ่มคือการที่เราจะทำหน้าที่การเป็นผู้เยียวยาเนาะหรือว่าตัวฮีลเลอร์เนี่ยได้ดีคือเราต้องไม่เก็บเหมือนหลังจากที่เราอาจจะช่วยเขาแล้วหรือเราจะดูแลเขาแล้วเราต้องไม่เก็บพลังงานของเขาเหล่านั้นมาเป็นพลังงานของตัวเองอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำนะครับคือเราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองบางครั้งเราต้องทิ้งขอปิดนิดนึงเนาะบางครั้งเราอาจจะต้องยอมทิ้งตัวตนที่เหมือนกับมันตัวตนที่ดูมีความรักความเมตตาแบบมากๆออกไปจากตัวเราไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนกับว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเมื่อไรก็ตามถ้าเราเนี่ยสามารถทิ้งความเป็นเดอะแบกออกไปได้ครับเราจะได้เข้าถึงแก่นแท้ของความสงบความรู้สึกมั่นคงในใจโดยที่เราไม่ต้องไปเหมือนกับเอาตัวเองเข้าไปวิ่งหาอะไรเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลาการที่เราวิ่งแบบเข้าไปหาอะไรเรื่อยหมายถึงว่าเราไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นแบบอาจจะเป็นการนำเสนอตัวเองก็ได้หรืออาจจะเป็นการที่มีคนมาชักชวนก็ได้เพื่อนๆสังเกตไหมว่าบางทีมันเหนื่อยนะแต่เราก็เหมือนกับเรายอมสิ่งที่จักรวาลเนี่ยอยากส่งสัญญาณซึ่งที่มันเป็นความลับที่จักรวาลอยากจะมาบอกวันนี้เลยก็คือว่าให้เราเลิกวิ่งให้เราเลิกไล่เลิกตามแต่ว่าเนี่ยเขาขึ้นไพ่ใบนี้มามันไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะเปลี่ยนแต่ถ้าเราเนี่ยวางสิ่งเหล่านี้ลงได้ความมั่นคงจะเกิดขึ้นกับเราเองนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ Last Quarter Moon in Virgo ไพ่ราศีกันเป็นไพ่ธาตุดินเนาะเป็นไพ่ธาตุดินมันคือความมั่นคงความรู้สึกเป็นปึกแผ่นความรู้สึกมั่นอกมั่นใจมันจะตามกลับมาเองโดยที่เราไม่ต้องไปแบบขวนขวายทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปเป็นเดอะแบกหรือใดๆก็ตามนะครับเตรียมเพรสก็มานะNew Life คือเมื่อไรก็ตามที่เหมือนกับเรายอมกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะกล้าที่จะเหมือนกับลดบางอย่างลงกลับมารักตัวเองกลับมาดูแลตัวเอง
ไม่เป็นเดอะแบกไม่วิ่งออกไปหาอะไรข้างนอกพลังงานความเป็นผู้หญิงของเราเนี่ยราชินีถือถ้วยแล้วก็ดีเอ็มเพรสมันก็ไม่ได้จางหายไปนะถึงแม้ว่าเราจะเหมือนกับตัดว่าแบบช่วยเฉพาะเท่าที่เราโอเคช่วยเฉพาะเท่าที่เราช่วยได้เท่าที่เราช่วยไหวเท่าที่เราทำไหวไม่ทำให้ตัวเองแบบเดือดร้อนไม่ทำให้พลังงานตัวเองแบบตกความเป็นผู้เยียวยาเนี่ยความเป็นแม่ครับสัญลักษณ์ของผู้หญิงเนาะก็ยังไม่ได้จางหายไปจากเพื่อนๆนะแต่มันจะเป็นในลักษณะที่ว่าเวลาที่เขาเข้ามาเนี่ยเวลาที่เขาเข้ามาเราจะเหมือนกับเราจะรู้ว่าครับว่าคนไหนควรช่วยคนไหนยังไม่ควรช่วยคนไหนที่ถึงเวลาแล้วคนไหนที่ยังไม่ถึงเวลาเราจะไม่เหมือนกับทุกคนเข้ามาเราพร้อมอบรับกอดรับหมดทุกคนซึ่งสิ่งนั้นอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะสูญเสียพลังงานแล้วสุดท้ายเราก็จะรู้สึกว่าเราเหนื่อยเราล้าไพ่ใบนี้เป็นไพ่คำแนะนำนะครับเนี่ย Desert Passage Trust there's a divine plan ก็คือให้เชื่อใจให้เชื่อใจในจักรวาลให้เชื่อใจในการนำทางของครูบาอาจารย์แม้ว่าข้างหน้าเนี่ยจะดูเหมือนกับเนี่ยไพ่สองใบเนี่ยเขาเหมือนกันเลยดูเหมือนกับเป็นสถานการณ์ที่มันดูเหมือนกับมีความเป็นเหมือนมันจะดูเป็นไปไม่ได้มันจะดูยากมันจะดูลำบากแต่สุดท้ายขอให้เชื่อเถอะนะครับเชื่อเถอะว่าสิ่งที่จักรวาลกำลังบอกความลับอันนี้ที่จักรวาลมาเปิดเผยให้ฟังนะครับมันคือการที่จะทำให้เราได้ยกระดับตัวตนไปแล้วมันจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปจากจุดที่เราเหมือนกับต้องคอยต่อสู้ต้องคอยอะไรอยู่ตลอดเวลามันจะกลายเป็นเราจะมาอยู่ในจุดที่เนี่ยเป็นราชินีถือถ้วยกับดีเอ็มเพรสมาอยู่ในจุดที่เราสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้เองเราสามารถที่จะเลือกได้เองว่าเราจะทำหรือว่าเราจะไม่ทำอะไรนะครับแล้วใบสุดท้ายเลยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนาะการเดินทางมันมีระยะเวลาของมันเนี่ยตรงเนี้ยข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามทะเลทรายมันต้องใช้เวลาการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นตัวเราเป็นตัวตนดั้งเดิมของเรามันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่3เนาะกล้าเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย